บางแคน้ำตกยังสวยเหมือนเดิมเปิดมา30 ปีแล้วมั้งเมื่อก่อนที่เป็นวัยรุ่นชอบมานั่งกินข้าวที่นี่ต่อจากนี้เขาเปิดสวนน้ำก็คงจะมาเล่นใช้ชีวิตกับเป็นวัยรุ่นเหมือนเดิมดีกว่าเมื่อเรามาอยู่แถวนี้แล้วเนี่ยความสุขใกล้แค่เอื้อมเอง